สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมหาบุตรนะคะวันนี้เราก็จะพามาไหว้ศาลแม่นาคพระโขนงภายในศาลเดี๋ยวนี้เขาก็มีการแบบปูพื้นใหม่ทำอะไรใหม่เรียบร้อยนะคะสวยงามมากเพราะสมัยก่อนก็จะไม่ใช่ฟิลแบบนี้เลยตรงนี้ก็จะมีเรือมีอะไรอันนี้ก็จะคือเป็นด้านข้างหน้านะคะส่วนข้างในข้างในที่อยู่เนี่ยในส่วนของทางฝั่งเนี้ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในทีเราไปสอบถามคุณป้าข้างในนะคะว่าถ่ายได้ไหมเป็นถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอแล้วเขาแจ้งว่าถ้าคุณใช้เป็นการถ่ายทำแบบพวกกล้องใหญ่ๆหรืออะไรพวกเนี้ยที่ไม่ใช่มือถือคุณจะต้องขออนุญาตพระก่อนแล้วก็ค่อยมาถ่ายแต่ถ้าเป็นถ่ายโดยมือถือถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายมือถือได้แต่ต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ให้ถ่ายคือคนที่แบบสามารถมาได้ก็มานะคะเพราะว่ามันเขาเรียกนะคุณไม่ได้อยู่ไกลแต่สำหรับบางคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดหรือเขามาไม่ได้จริงๆอย่างน้อยๆมันก็เป็นเหมือนกับว่าเราถ่ายให้เหมือนให้คุณได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเหมือนพามาเที่ยวด้วยใช่แล้วก็อยากให้คุณถ้าคุณจะอธิษฐานจิตหรืออะไรจากขอคุณก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสไว้ให้แล้วคุณก็ขอจากตรงเสียงนั้นส่วนคุณจะได้หรือยังไงคุณก็มาแก้บนของคุณตามเอาเองแล้วกันเพราะว่าการขออะไรเงี้ยมันอยู่ที่จิตของเรามากกว่าไม่จำเป็นว่าสถานที่นั้นอยู่ที่ไหนข้างในเนี่ยคือจะเป็นองค์แรกที่เขามาไหว้กันสมัยก่อนเลยมันจะมีปั้นหน้าปั้นหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือด้านในก็คือเป็นองค์จริงอันนี้คือองค์แม่นาคนะคะที่เป็นองค์แรกต้นตำรับเลยที่เขาบูชาหรือว่าเอามาไว้ที่เริ่มสร้างไว้วัดมหาบุตรแล้วให้คนมาบูชาขอทีนี้ก็อย่างที่บอกอยากจะขออะไรก็ขอจากตรงนี้แล้วทีนี้คุณจะแก้หรืออะไรก็ตามที่คุณขอแต่ก็คือให้ขอเรื่องเดียวได้แล้วก็ค่อยมาแก้แล้วก็ขอใหม่อันนี้คือแนวความเป็นจริงในการขอเอาเวลาการขอต้องบอกชื่อนามสกุลที่อยู่ของเราให้รู้ว่าไม่ใช่ว่าเป็นในกรในขออะไรอย่างเงี้ยให้มันชัดเจนแล้วก็ขอจริงๆนะวันเดือนอะไรนะบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิดคือให้รู้ว่าระบุว่าเหมือนเวลาคุณอะไรนะเหมือนสูติบัตรบัตรประชาชนประมาณนั้นแหละตามบัตรประชาชนก็ได้ทุกคนเมื่อกี้สอบถามมาแล้วนะคะว่าต้นที่อยู่ต้นใหญ่ๆตรงกลางที่ตอนแรกเราบอกว่าต้นตะเคียนจริงๆไม่ใช่ต้นตะเคียนนะเขาเรียกว่าต้นโพนะคะส่วนต้นตะเคียนคือด้านซ้ายมือที่จะมีอะไรพันๆอยู่นะคะอันนี้คือต้นแรกต้นตะเคียนส่วนต้นตะเคียนต้นที่2เพราะว่าเขาตายต้นตะเคียน2ต้นใช่ไหมต้นที่2คืออยู่ตรงเรือตรงนี้พาไปดูอันนี้คือต้นตะเคียนที่2แต่ว่าเขาเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะอันนี้คือต้นตะเคียนคนที่มาขอพรส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภใช่ไหม1เรื่องของเงินทองแล้วก็จะเป็นในโซนของเรื่องเกณฑ์ทหารแล้วก็เรื่องของความรักแต่ทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าในเรื่องของเกณฑ์ทหารมันก็มีตำนานอีกคือเขามีตำนานหลายตำนานมากนะแต่เท่าที่แบบว่าปิงหาข้อมูลมาได้อย่างเงี้ยจากในหนังสือหรือว่าในบันทึกที่เขาเขียนเอาไว้ค่ะมีประมาณ3ตำนานซึ่งเขาบอกว่าแม่นาคจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ชื่อนาคที่เป็นคอควายเขาจะใช้นาคที่เป็นกอไก่สะกดแล้วก็แม่ถึงผันมาแล้วทำไมถึงผันมาเป็นคอควายทำไมถึงผันมาเป็นคอควายใช่ไหมเพราะว่าพอช่วงเวลามันเปลี่ยนไปชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาเอามาเขียนเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องเล่าปากต่อปากมันเลยกลายเป็นออกเสียงเป็นคอควายคือเรื่องเริ่มแรกเลยแม่นาคถามว่ามีตัวตนจริงไหมเขาบอกว่าแม่นาคมีตัวตนจริงอยู่ในของช่วงของรัชกาลที่3นะคะเพราะวัดนี้สร้างมาตั้งแต่ในก่อนรัชกาลที่3ก็คือก่อนที่จะเสียกรุงครั้งที่5เสียกรุงพม่าครั้งที่5วัดมหาบุตรเนี่ยแต่ว่าในตำนานก็คือแม่นาคเขาชื่อว่าอำแดงนาคมีผัวหรือมีสามีนะคะชื่อนายชุ่มซึ่งเป็นคนหนุ่มรวยเศรษฐีแล้วก็ทีเนี้ยอำแดงนาคเขาเสียชีวิตพอเขาเสียชีวิตแล้วเขามีลูกแล้วลูกกลัวว่าพ่อจะมีเมียใหม่แล้วก็เลยหวงสมบัติพอเขาหวงสมบัติเขาก็เลยใช้วิธีการเนี่ยทำเป็นว่าเป็นผีแม่เป็นผีแม่มาหลอกเพื่อที่ไม่ให้แบบเครื่องหินเวลาคนผ่านไปผ่านมาหรือผ่านบ้านเพื่อที่ไม่ให้แบบว่าคนมายุ่งกับพ่อของตัวเอง
เพราะว่าเขาเป็นคนที่หวงสมบัติอันนี้คือหนึ่งในตำนานแรกเลยที่เขาบอกก็คือเป็นคนที่มีผัวรวยแต่ว่าเสียชีวิตไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ชื่อพี่มาร์คไม่ได้ชื่อในมากนะคะในตำนานแรกอย่างในตำนานนั้นก็จะไม่ค่อยรู้ใช่ไหมอย่างตำนานเราก็ชื่อมากใช่ไหมแต่ถ้าเกิดในรุ่นมีอันนี้ที่เกิดที่ต้องมาวันนี้เพราะว่ามีดูเรื่องพี่มากพระโขนงในเวอร์ชั่นที่มาริโอเล่นลูกก็จะเข้าใจว่าแฟนเขาชื่อมาร์คไม่ได้ชื่อมากด้วยนะมันก็จะเพี้ยนเพราะว่าตามในภาพยนตร์เขาใช้ชื่อว่ามาร์คเขาเล่ากันว่าอย่างไรอย่างนั้นนะอันนี้เราก็เลยพาลูกมาดูแล้วก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาดูด้วยว่าดั้งเดิมของเขาจริงๆนั้นเรื่องราวจริงๆเป็นยังไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนกันไปใหญ่เพราะว่าเนี่ยจากชื่อในชุ่มมาชื่อมากส่วนรุ่นลูกเราชื่อมาร์คแล้วนะไม่ใช่ชื่อมากทีนี้ต้องบอกงี้นะว่าไอ้ข้อมูลที่ปิงเอามาจากบันทึกของหนังสือสยามประเภทนะคะพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่5ของอเนกเขาเล่าย้อนไว้ว่าในช่วงนั้นรัชกาลที่3ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงต้นนะคะมี2 สามีภรรยาคู่หนึ่งที่เมื่อกี้บอกไปเขาอยู่อาศัยที่ณปากคลองพระโขนงอันนี้คือจริงโดยที่สามีที่ปิงบอกว่าคือนายชุ่มใช่ไหมเขาชื่อนายชุ่มทศกัณฐ์นะคะเขามีฐานะร่ำรวยเงินทองมากแล้วก็อาชีพของเขามันเป็นนักแสดงโขนทศกัณฐ์ในวังหลวงไม่ใช่ทหารด้วยอันนี้คือในตำนานแรกเลยนะที่ปิงบอกแล้วส่วนภรรยาเนี่ยที่เราพูดกันว่าคือนางนาคที่เมื่อกี้ปิงย้ำว่านาคไม่ได้เป็นคอควายนะคะนาคคือกอไก่เขาชื่อว่าอำแดงนาคเป็นลูกสาวของนางขุนศรีกำนันเศรษฐีตำบลพระโขนงแล้วเหตุผลที่ทำไมนางนาคถึงเพี้ยนเขาบอกว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นผีที่เพี้ยนแต่ฝีมือของลูกฝีมือของลูกเขาหวงสมบัติของพ่อเขานั่นเองเขาไม่ได้บอกนะว่าลูกมีกี่คนด้วยนะคะใช่แต่ในนั้นเขาบอกว่าเขามีลูกแค่คนเดียวใช่ไหมตามที่เราดูนั่นแหละอันนี้คือเรื่องเล่าขานตำนานแรกสงสัยกันใช่ไหมว่าแล้วใครเป็นคนที่ปั้นรูปเหมือนของแม่นาคพระโขนงแล้วเขาปั้นมาจากยังไงอะไรเงี้ยเราเจอแล้วเขาชื่ออาจารย์พวนช้างเจริญคนนี้เป็นผู้ปั้นรูปเหมือนแม่นาคพระโขนงนี่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในแปลกนะไม่มีใครมาไหว้เลยใช่สักคนเลยซึ่งเขาเป็นคนทำให้รู้จักนะงงมากไงแบบเขาเป็นคนปั้นรูปเหมือนแต่ทำไมถึงแบบไม่มีคนมาไหว้เขาเลยตรงนี้ซึ่งจริงๆควรไหว้ป่ะเพราะถ้าไม่มีคนนี้เขาจะมีแม่นาคให้เราไหว้ได้ถึงวันนี้หรอก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีคนถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างเมื่อกี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วสามีเขาไม่ได้ชื่อมากมันโคตรแปลกเลยนะที่แบบคนซึมซับกันมาเรื่อยๆเหมือนอย่างแบบพอเรื่องไม่จริงเล่าต่อกันไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นเรื่องไม่จริงแต่เรื่องจริงมันบางทีมันไม่ได้มีเรื่องเดียวไงมันอยู่ที่ว่าเรารับฟังมาจากทางไหนก็ต้องมาวิเคราะห์ร่วมกันเขาบอกว่าผู้ที่ปั้นหุ่นแม่นาคเนี่ยเป็นอดีตพระสงฆ์วัดมหาบุตรซึ่งเมื่อ60 ปีก่อนระหว่างที่ท่านเดินมาฝึกกรรมฐานนะคะแล้วทีเนี้ยนั่งฝึกสมาธิที่ริมป่าช้าเก่าริมคลองพระโขนงตลอดหลายคืนที่ท่านนั่งสมาธิก็พบเหตุการณ์ประหลาดคือเห็นดวงไฟกลมลูกหนึ่งลอยไปมาและได้ยินเสียงผู้หญิงที่ทำภารกิจอย่างหนึ่งนั่นก็คือขุดหลุมบริเวณป่าช้าเก่าพบโครงกระดูกที่แทบไม่เหลือสภาพเป็นชิ้นเป็นอันเชื่อว่าเป็นเท่ากระดูกของแม่นาคแล้วทำการปั้นให้เป็นรูปปั้นของแม่นาคเอาไว้เป็นหลักฐานนี่คือจุดเริ่มต้นของการปั้นรูปที่ตั้งอยู่ที่ศาลแม่นาคในปัจจุบันคือคนนี้ในพวนคุณตาพวนช้างเจริญผู้ที่ปั้นหุ่นแม่นาคเขาเสียชีวิตไปตอนอายุ80 ปีแล้วทีนี้เขาบอกว่าโดยเชื่อว่ารูปปั้นของแม่นาคมีจิตวิญญาณอยู่ในหุ่นจริงๆอันนี้คือความเชื่อในระหว่างที่เขาปั้นซึ่งตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วทีนี้เขาก็เลยสร้างรูปปั้นเหมือนของคุณตาพวนช้างเจริญผู้ที่ปั้นรูปแม่นาคไว้สถานที่แห่งนี้ซึ่งเอาจริงๆอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยใช่ปะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งอะค่ะที่เขาบอกว่าเขาปั้นรูปเหมือนเพราะว่าเขาเชื่อว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในหุ่นของแม่นาคเป็นเขาเรียกนะ
เป็นเรื่องจริงมีความจิตวิญญาณจริงก็คืออาจจะแบบมีการสื่อหรือถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยกันได้ก็เลยทำให้ปั้นออกมาเป็นในสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้แล้วการที่คุณจะมาขอพรหรืออะไรเงี้ยเราว่าจริงๆแล้วว่าจุดกำเนิดถ้าไม่มีคุณตาพวนก็จะไม่มีรูปปั้นของแม่นาคพระโขนงให้เรามาเคารพบูชาถูกไหมดังนั้นแล้วถ้าคุณมาไหว้แม่นาคอย่าลืมเดินมาไหว้คุณตาพวนด้วยเพราะว่ามันจะทำให้สิ่งนั้นอาจจะศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นเพราะเขาเป็นคนปั้นรูปเหมือนแม่นาคนั่นเองคือเรื่องเล่าของวัดมหาบุตรเลยนะหรือว่าจริงๆก็คือเรื่องจริงนั่นแหละวัดมหาบุตรนะคะเขาถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายปี2305นะคะก่อนหน้าเคยเป็นวัดสามบุตรเหตุผลที่ทำไมถึงชื่อวัดสามบุตร3เนี่ยก็คือเลข3สอเสือสระอามะม้าบุตรก็คือบอใบไม้สระอุต่อเต่ารอเรือบุตรที่แปลว่าบุตรลูกเพราะว่าเริ่มคุณลุงคนนึงเขามีบุตรใช่ไหมแล้วเขาก็มีบุตร3คนแล้วเขาก็ร่วมกันสร้างวัดเนี้ยขึ้นมาแต่ในสมัยนั้นนะคะเขาใช้วัสดุที่มันไม่แข็งแรงอาจจะเป็นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยแหละแล้วมันก็เลยทำให้เกิดการผุพังพอผุพังเสร็จวัดเนี้ยก็เลยกลายเป็นวัดล้างพอเป็นวัดล้างก็เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามาว่ามาไหว้มาบูชาหรือมาทำมีการบูรณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรจนกระทั่งช่วงรัชกาลที่1มีพระมหาบุตรเนี่ยเขาได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมตำบลพระโขนงซึ่งตอนนั้นพระมหาบุตรเขาบวชอยู่อีกที่คลองวัดเรียบหรือวัดเรียบนี่แหละแล้วทีเนี้ยเขาเหมือนเขามีลูกศิษย์ที่อยู่ในตำบลของพระโขนงเขาก็เลยนั่งเรือเดินทางมาเรื่อยๆพอเสร็จทีเนี้ยพอเมื่อเขามาแล้วชาวบ้านรู้ว่าพระมหาบุตรมาทำไมพระมหาบุตรถึงมาแล้วชาวบ้านถึงจะรู้เพราะตอนนั้นพระมหาบุตรเขาเป็นประเรียนที่5แล้วก็คือเป็นพระที่คิดว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงหรือเป็นพระที่แบบเก่งเป็นพระที่แบบว่าในสมัยนั้นคนถือว่านับถือเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเข้ามาในพระโขนงใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยชาวบ้านนะคะก็เลยช่วยกันนิมนต์หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยท่านมาอยู่ที่นี่เถอะมาอาศัยวัดนี้นะแล้วก็แบบมาช่วยแบบบูรณะวัดหน่อยเพราะว่าวัดเนี้ยแบบผุพังแล้วเพื่อที่แบบว่าจะได้มีวัดในย่านนี้ด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยทีเนี้ยท่านก็เลยโอเคถ้างั้นเขาก็เลยมาประจำอยู่ที่วัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพระมหาบุตรเนี่ยเป็นผู้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาวัดเนี้ยที่พิงบอกในตอนแรกคือวัดสามบุตรนะไม่ใช่วัดมหาบุตรนะคะวัดสามบุตรเข้ามาบูรณะวัดสามบุตรแต่มาเปลี่ยนชื่อในตอนของในรัชกาลที่1เป็นวัดมหาบุตรก็ไม่ได้เป็นบุตรที่เป็นสะกดด้วยบุตรแบบทุกวันนี้เมื่อก่อนเป็นวัดมหาบุตรที่สะกดด้วยตามชื่อของท่านพระมหาบุตรก็คือมอม้าหอหีบสระอาบอใบไม้สระอุต่อเต่ารอเรือเลยยังไม่ได้เป็นบุตรทุกวันนี้แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ภาษาไทยมันมีการวิวัฒนาการมามีสิ่งใหม่ๆขึ้นมามีการสะกดมีอะไรนั่นนู่นนี่ขึ้นมาพอเสร็จก็เลยกลายเป็นว่าบุตรเปลี่ยนมาเป็นจากบุตรที่มันเป็นบุตรแปลว่าลูกเป็นบุตรสลับบอใบไม้สระอุซอสาราแล้วก็ยอยักษ์กระดันเช่นทุกวันนี้เขาเรียกว่าด้วยความที่มันมีตำนานของแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เลยจะไม่รู้ว่าเฮ้ยวัดเนี้ยชื่อมหาบุตรส่วนมากคนในสมัยรุ่นหลังๆมาเงี้ยบางคนเขาก็จะเรียกว่าวัดแม่นาคพระโขนงแต่ทีเนี้ยพอเล่ามาเรื่อยๆใช่ไหมมันก็มีเหมือนกับว่าแล้วทำไมเรื่องของนางนาคถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดมหาบุตรเพราะว่าในช่วงนั้นนะคะอันเนี้ยอย่างที่ปิงบอกว่าคือตำนานมันมีทั้งหมดแบบเท่าที่รู้มาเนี้ยคือ3ตำนานแล้วใช่ไหมแต่มันจุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นมันคือว่าในสมัยช่วงนั้นช่วงที่นางนาคที่เขาตายแล้วเขาเป็นท้องกลมแล้วคนที่เอาไปฝังก็คือจุดเริ่มต้นเขาไปฝังที่ต้นตะเคียนคู่ใช่ปะแต่จุดนั้นมันเป็นในตำแหน่งของป่าช้าโอเคคือในตอนนั้นมันเป็นตำแหน่งของป่าช้าของวัดมหาบุตรเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมแม่นาคพระโขนงถึงมาโด่งดังอยู่ในช่วงวัดมหาบุตรหรือว่ามีชื่อเสียงเข้ามาในแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวัดมหาบุตรนั่นเองเล่าต่อกันมาเรื่อยๆมันเป็นเรื่องเล่าใช่ปะแต่อย่างที่ปิงบอกไปว่าเขาในตำนานแรกเขามีตัวตนจริงอยู่ในรัชกาลที่3เขาชื่ออำแดงนาคที่เป็นกอไก่ไม่ใช่นาคคอควายแบบทุกวันนี้ทีนี้ในตำนานที่2เนี่ยเรื่องราวของพ่อมากเนี่ยมาได้ยังไงถูกปะทุกคนสงสัยแล้วพ่อมากมาได้ยังไงวะในตำนานแรกก็คือในชุ่มแล้วทำไมในตำนานที่2ถึงมาเป็นพ่อมากล่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือขุนชาญคดีวงเล็บปั่นเขาจะเป็นชื่อนามแฝงหรือชื่อเล่นอะไรของเขาเนี่ยเขาเป็นอดีตกำนันตำบลพระโขนงค่ะเขาได้เล่าถวายอดีตเสนาบดี
กระทรวงมหาดไทยเอาไว้เขาเล่าว่าสามีของแม่นาคคือนายมากอ่ะเขาต้องเข้าเดือนเป็นเลขเข้าเดือนก็คือเหมือนก็ต้องไปรับราชการรับทหารอ่ะหรือว่าเขาเรียกนะโทรเลขมาหรือว่าโดนเกณฑ์ทหารถูกปะแต่ในสมัยนั้นเขาเรียกว่าเข้าเลขเดือนก็คือมีเวรเข้ามาให้รับราชการในพระนครสมัยนั้นอะพระโขนงยังไม่ใช่แบบเขาเลยนะยังอยู่ในโซนของนอกพระนครอยู่แล้วทีเนี้ยขนาดที่เข้าเดือนนะคะก็คือขนาดที่พ่อมากต้องไปรับไอเกณฑ์ทหารเนี่ยนางนาคอะเขาตั้งท้องลูกโดยที่ตอนที่ก่อนไปอะพ่อมากไม่รู้ว่านางนาคอะท้องแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็ท้องแล้วเขาก็ปวดท้องเดือนที่8คือไม่ได้แบบ9 เดือนอะไรเงี้ยไม่นะคือเดือนที่8เขาเริ่มปวดท้องเหมือนจะคลอดแล้วเขาก็เลยแบบว่าต้องทำคลอดกระทันหันน่ะคือเขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดในสมัยเนี้ยสมัยโบราณแต่ว่าเหตุนั้นอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเหตุที่ว่าทำไมมันลูกเขาถึงเสียชีวิตใช่ไหมเพราะว่าเด็กในสมัยนั้นนะคะเขาไม่กลับหัวแล้วด้วยวิวัฒนาการไม่ได้เหมือนปัจจุบันอ่ะว่าทำยังไงมันต้องฉีดเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เด็กอะค่ะตายท้องกลมสาเหตุที่เด็กตายท้องกลมในนั้นอ่ะเพราะว่าเด็กมันไม่กลับหัวมันก็อาจจะเป็นหนึ่งก็คือสายสะดือไปเกี่ยวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วทีเนี้ยทำให้แม่พอเบ่งคลอดอ่ะก็เขาเรียกว่าหมดลมอ่ะสิ้นลมอ่ะเขาเรียกลมเบ่งลมเบ่งอ่ะมันเบ่งจนแบบว่าลูกก็ไม่กลับหัวแล้วก็ไม่ออกแล้วก็คลอดก่อนกำหนดด้วยหลายปัจจัยก็เลยทำให้นางนาคเสียชีวิตทีนี้พอนางนาคเสียชีวิตคนที่มาทำเขาเรียกตำแยค่ะหมอตำแยแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นนะที่ตอนนั้นที่เข้ามาช่วยอ่ะเขาก็เลยเอาศพของนางนาคไปฝังแต่ไปฝังไม่พอคือในสมัยนั้นเราก็ไม่รู้นะว่าเขาไม่รู้หรอว่าเฮ้ยว่าต้นตะเคียนเป็นยังไงหรือว่าเขาไม่รู้ว่าต้องฝังที่ไหนณเวลานั้นเขาก็เลยเอานางนาคค่ะมาฝังที่วัดมหาบุตรก็คือวัดที่ปิงพูดไปก่อนหน้านี้ว่าทำไมมันถึงเกี่ยวโยงกันแล้วตำแหน่งที่ฝังจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ระหว่างต้นตะเคียนสมัยโบราณนะคะเขาบอกว่าต้นตะเคียนปกติเขาจะปลูกแบบแยกไม่ได้ปลูกเป็นคู่กันนะแต่ในตำแหน่งนั้นคือไม่รู้มันเป็นจุดบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรเหมือนกันนะหรือว่าเขาต้องการแบบมันอาจจะเป็นแบบว่าสิ่งอะไรที่มันดลใจเขาก็ได้นะให้ชาวบ้านไอหมอตำแยเนี่ยเอาต้นตะเคียนเอานางนาคเนี่ยไปฝังกลางต้นตะเคียนคู่ก็คือ2ต้นแล้วก็นางนาคฝังไว้อยู่ตรงกลางทีเนี้ยในสมัยโบราณเขาบอกว่าต้นตะเคียนนะคะแค่ต้นเดียวมันก็มีฤทธิ์แบบเยอะแล้วเพราะว่าส่วนมากถ้าเราดูหนังผีมาเยอะๆเขาจะบอกมีผีสิงอยู่ในต้นตะเคียนมีนางตะเคียนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยดันไปฝังตรงกลางไงมันก็คิดดูดิมันก็เหมือนกับความเฮี้ยนหรือความรุนแรงมันก็ทวีคูณขึ้นพอทีเนี้ยเสร็จแล้วมันมีเรื่องของเรื่องตอนแรกเขาก็ไม่ได้ออกมาอาละวาดอะไรนะมันมีคนแบบเหมือนพวกอันนี้นะเขาแบ่งเป็น2กรณีก็คือในกรณีแรกค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับพวกหมอเวทเขาอยากจะทำน้ำมันพายเขาก็เลยไปขุดที่บางตำราในหนังก็จะมีเจาะกะโหลกใช่ไหมเขาจะไปใช่ที่เมื่อก่อนที่เขาจะทำอะไรนะน้ำมันพายน้ำมันขวดไปเอาไฟไปลนหรืออะไรของผีที่ตายแล้วยิ่งเป็นผีตายท้องกลมมันจะมีความเฮี้ยนมากในสมัยโบราณที่เขาแบบเขาถือกันเขาก็เลยไปทำกับอีกหนึ่งแนวความคิดหรืออีกหนึ่งในตำนานเขาบอกว่ามันมีเด็กวัดเขาไปลองของเด็กวัด2 คนชื่อจุกหรือแดงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยปิงก็จำไม่ค่อยได้เขาไปลองของทีเนี้ยก็เลยทำให้แม่นาคโกรธก็เลยออกมาอาละวาดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า2ตำนานนี้คือตำนานไหนแต่เขาเล่าเอาไว้แบบเนี้ยก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องเล่ามันก็จะมีการผิดพิ้วหรือเปลี่ยนแปลงไปตามปากของคนเล่าใช่แล้วขุดแบบว่าอยู่ดีเอาเทียนเทินมาลนอะไรเงี้ยเป็นคุณโกรธไหมไม่ต้องตายท้องกลมหรอกตายธรรมดาแม่งก็โมโหป่ะถ้ากูอยู่ของกูดีๆแบบเลิกเอาเทียนมาลนทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องเล่านายขุนชาญคดีเล่าถวายสมัยนั้นอันนี้คืออีก1ตำนานเห็นปะเป็น2ตำนานแล้วนะในตำนานของขุนชาญคดีเขาเลยบอกว่าแล้วพอช่วงเวลาพบค่ำชาวบ้านมันจะได้ยินเสียงคนร้องแบบกล่อมลูกดังลอยมาไกลๆจากป่าช้าวัดมหาบุตรแล้วบางคนนะชาวบ้านแถวนั้นบางคนก็บอกว่าเนี่ยเห็นมีผู้หญิงสวมสบายผ้าลายไหมเอี่ยมสวมสบายสีแดงนะมายืนรอคออยู่ที่ท่าน้ำยืนคอแล้วก็อุ้มลูกแล้วก็ร้องกล่อมลูกอย่างเงี้ยรอแต่เขาไม่ได้บอกว่ารอพี่มากนะ
เพราะไม่มีใครคงแบบกล้าเข้าไปถามอ่ะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านแล้วก็คนสมัยนั้นเขาแบบเล่าให้ฟังกันต่อมาว่าเขาเห็นแบบนั้นพอเสร็จแล้วทีนี้ใช่ไหมแล้วเรื่องที่มันมาถามโยงต่อว่าแล้วสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องแม่นาคก็คือเขาบอกว่าพอในสมัยนั้นนะพอหลังจากแม่นาคเขาออกมาอาละวาดแล้วชาวบ้านก็หวาดกลัวไม่มีใครกล้าพอมันเขาเรียกว่าตกพบค่ำอ่ะเวลาโพเพไปอ่ะไม่มีใครออกจากบ้านเลยนะเพราะทุกคนจะกลัวมากหรือไม่บางคนก็จะแบบว่ารีบปิดหน้าต่างเพราะว่าได้ยินเสียงของแม่นาคเขากล่อมลูกอยู่ท่าน้ำคือเสียงมันจะดังโหยหวนมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลัวค่ะมันก็เลยดังไปถึงอาจารย์โตอะค่ะอาจารย์โตพรหมรังสีหรือว่าที่เขาเรียกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเขาก็เลยต้องนั่งเรือมาเหมือนกับว่ามาเรียนเชิญวิญญาณแม่นาคขึ้นมาคุยมันก็เหมือนในส่วนนี้มันคล้ายๆกับในหนังนะเพราะว่าหนังเขาก็เอาไปสร้างจากเรื่องเล่าใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เขานำกระดูกหน้าผากของแม่นาคค่ะที่เขาเรียกว่าปั้นเหน่งอะเอาไปคาดเอวแล้วมันก็ส่งตกทอดต่อกันไปซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าไอ้ปั้นเหน่งอันนั้นไปอยู่ที่ใครเป็นคนเก็บเอาไว้แต่ว่าในตอนแรกเขาบอกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตอ่ะเขาทำปั้นเหน่งเนี้ยแล้วเขาไปเก็บเอาไว้ที่วัดละคังแต่ณปัจจุบันน่ะเหมือนมันมีหลายคนบอกว่าปั้นเหน่งทุกวันเนี้ยไม่ได้อยู่ที่วัดละคังแล้วไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ใครแล้วอีกตำนานหนึ่งเขาบอกว่ามีหมอผีชาวบ้านเชิญหมอผีมาทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอานางนาคค่ะวิญญาณของนางนาคใส่ลงไปในหม้อดินตาสางที่แบบว่ากดสะกดวิญญาณเอาไว้อ่ะในหม้อแล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยตั้งแต่นั้นมามันก็เงียบหายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนแม่งมีอยู่มาวันหนึ่งมีคุณตาคุณยายแก่ๆเขาไปทอดแหซึ่งเขาย้ายเข้ามาอยู่ใหม่แถวๆนั้นเขาไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเรื่องแม่นาคที่แบบเป็นที่เรื่องลือเลยเราเลยมองว่ามันน่าจะเป็นแบบหลังจากเรื่องราวมันผ่านไปหลายปีมากอ่ะหรือว่าเขาอาจจะอยู่คนละที่มากเขาเลยไม่รู้เรื่องราวพวกเนี้ยเขาก็เลยมาอยู่แล้วก็ทอดแหพอเวียงแหไปปุ๊บแล้วมันปะมากเลยทุกคนเวียงไปปุ๊บดันไปแห่เจอหม้อแล้วคุณตาคุณยายก็สงสัยใครมาทิ้งหม้อไว้ซึ่งมันเป็นเวลาที่แบบมันนานไปแล้วอ่ะหม้อใบนั้นอ่ะมันไม่ได้มีตาสั่งหรือมันไม่มีอะไรเหมือนกับเขาเลยนะเป็นเหมือนพวกแบบที่ปิดเอาไว้ให้คนสงสัยอ่ะว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นหม้อที่แบบมันมีฝังผีไว้หรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยยกหม้อขึ้นมาเขาเห็นมันเป็นผ้าขาวๆคลุมอยู่เงี้ยเขาก็เลยแกะผ้าขึ้นมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าวิญญาณนางนาคก็เลยออกมาแล้วก็ออกมาอาละวาดอีกก็อย่างที่บอกมันมีหลายตำนานมากแต่ถ้าถามเราว่าแล้วความเป็นจริงอ่ะนางนาคอ่ะมีตัวตนจริงไหมอันนี้ตามหนังสือของประวัติศาสตร์หรือว่าในเขาเรียกนะในสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้อะค่ะในที่ปิงอ้างอิงเอาไปอ่ะว่าเขาเขียนหนังสือเล่มนี้เอาไว้ในหลักของรัชกาลที่5เนี่ยเขาบอกว่านางนาคมีชีวิตเป็นคนที่มีชีวิตจริงๆนะเกิดอยู่ในหลักของรัชกาลที่3อันนี้คือมีตัวตนจริงๆแต่เรื่องเล่าอันเนี้ยมันมีหลายเรื่องเล่ามีหลายตำนานมันมีคนที่เคยไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะตั้งแต่รุ่นแบบสมัยก่อนเลยอย่างเงี้ยแต่เราว่าสมัยก่อนนั้นน่ะน่าจะชาวบ้านสมัยก่อนก็อาจจะเล่ามาให้ลูกฟังลูกก็มาเล่าให้เหลนฟังหลานฟังมันก็ผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าแต่ถามว่ามีชีวิตจริงไหมมีชีวิตจริงๆแต่เขาชื่ออำแดงนาคที่เป็นกอไก่นาคที่เป็นกอไก่กับหน้าคอควายมันจะมีเขาเรียกว่าความหมายมันซึ่งแตกต่างกันอยู่แล้วถ้าสมัยนี้เราสมัยนี้เราไปถามชาวบ้านเขาก็เล่ามาสู่กันฟังแล้วถูกปะเขาก็ใช้ข้อมูลจาก Google หมดแล้วใช่แต่มันมีพีคมากมันมีคนตั้งข้อสงสัยด้วยทุกคนอันนี้คือปิงไปหาเจอมาจากในเว็บไซต์นะคะเขาบอกว่ามันจะมีอยู่ฉากนึงอะที่เขาเอาไปสร้างหนังที่บอกว่าแม่นาคอะเอื้อมมือลงไปหยิบมะนาวเนี่ยลงไปเขาบอกว่าสมัยนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่มะนาวมันคือสากที่เขาเอาไปตำเนี่ยเหตุผลเพราะว่าในสมัยนั้นมะนาวอ่ะถ้าตามพวกจองขมังเวทอย่างเงี้ยหรือพวกทางวิชาไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ยทางตำนานของทางภาคเหนือค่ะเขาเชื่อกันว่ามะนาวอ่ะสามารถทำให้ผัวเมียเลิกกันได้ดังนั้นแล้วอ่ะเขาจึงตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าจุดเนี้ยแม่นาคไม่น่าจะเอื้อมหยิบมะนาวน่าจะเป็นการเอื้อมหยิบสากมากกว่าแต่ในภาพยนตร์ก็อาจจะมีทำให้มันดูแบบว่าเป็นหยิบมะนาวเพราะว่ามันก็แล้วแต่ว่าผู้กำกับเขาจะต้องการเนรมิตให้เขาหยิบอะไรอ่ะแต่อันนี้คือมันเขาเลยนะข้อสันนิษฐานอ่ะเข้าใจไหมว่าเฮ้ยคนสมัยก่อนมันก็มีแย้งตรงจุดนี้นะแต่อย่างไรก็ตามอ่ะที่ปิงเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันทุกคนถ้าไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงถูกป่ะมันคือตำนานมันคือเรื่องเล่ามันคือเรื่องประดัมปราต่างๆแต่สิ่งที่ทำให้เรามารู้หรือในทุกวันนี้เราว่าบางครั้งแล้วสิ่งพวกนี้มันก็เกิดขึ้นจากความเชื่อสิ่งต่างๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้และที่สำคัญอ่ะก็คือคนปั้นเนี่ยคนนี้คุณตาพวนเนี่ยถูกไหมถ้าไม่มีคุณตาพวนก็ไม่มีเรื่องไม่น่าเกิดขึ้น
หรืออาจจะมีเรื่องแม่นาคจริงๆแต่ก็ไม่มีรูปปั้นถูกปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พิงบอกว่าอย่างที่เราเอามาก็คือจากในหนังสือของสยามประเภทกับไอ้เรื่องปากชาวบ้านพระโขนงที่เขาเล่ามาค่ะมันก็มีความแตกต่างกันบางส่วนมันก็มีส่วนที่มันตรงกันบางส่วนมันก็มีส่วนที่มันเหมือนกันแต่มันจะแตกต่างกันก็คือช่วงตอนท้ายกับตอนปลายแต่เราไม่สามารถพิสูจน์หลักฐานได้ชัดเจนว่าเฮ้ยอันไหนคือเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไงมันก็คือตำนานที่เล่าขานมาชั่วอายุแบบหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแบบนานมากแต่ยังไงแล้วก็พูดถึงในเรื่องที่เวลามาทำบุญมาขอพรกับแม่นาคพระโขนงเนี่ยบางทีในเรื่องของความรักถ้าคนที่ไม่มีคู่ต้องขอแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยส่วนอีกอย่างหนึ่งปิงคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะมาขอนะคะก็คือสมมติถ้าคนไม่มีลูกแล้วอยากจะมีลูกอย่างเงี้ยเพราะว่าเหตุผลในตำนานแม่นาคเขามีความสัมพันธ์หรือผูกพันอยู่กับลูกถูกปะอันนี้จะเป็นในตำนานไหนก็แล้วแต่ก็คือมีความผูกพันอยู่กับลูก2ก็คือมีความที่รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์กับสามีมาก3ก็คือเขาเป็นคนที่รวยทั้ง2คนก็คือทั้งผัวและเมีย4ก็คือลูกหวงสมบัติเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความที่มันการที่มันจะขอมันก็จะอยู่ในทนเรื่องพวกเนี้ยดังนั้นแล้วถ้าขอบุตรจริงว่ามาขอที่เนี่ยขอให้มีบุตรขอให้บุตรเป็นเด็กที่ดีรักพ่อรักแม่หรือว่าเป็นบุตรผู้ชายบุตรแฝดอะไรพวกเนี้ยก็ลองมาขอที่นี่ดูส่วนในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกถ้าคุณเป็นคนที่ติดแฟนอย่างเงี้ยติดแฟนอยากได้แฟนที่ต้องอยู่กับเราตลอดเราก็เลยคิดว่าเรื่องความรักไอ้ตรงส่วนเนี้ยไม่น่าจะมาขอเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไงคือเขารักกันแหละเขารักกันจริงเขารักกันมากแต่เขาไม่ได้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชาตินี้ได้มันจะต้องมีการตายก่อนที่มันถึงเวลาอันควรหรือว่าตายเพราะว่าท้องกลมหรือว่าจะตายเพราะอะไรก็แล้วแต่เราก็เลยมองว่าถ้าคิดว่าจะขอแล้วอยากได้แฟนโสดฉันเป็นคนโสดฉันอยากมาขอแฟนขอคู่ที่เนี่ยเราต้องมาอยู่ด้วยกันอันเนี้ยน่าจะไปขอที่อื่นในตำนานที่มันเป็นเชื่อมโยงกับเรื่องพวกนั้นจะดีกว่าส่วนในเรื่องของโชคลาภเรื่องแบบโชคลาภเงินทองอะไรพวกเนี้ยก็ขอที่นี่ได้ชื่อเสียงความโด่งดังก็ขอที่นี่ได้เพราะมันเข้าเขากับในประวัติหรือตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับตัวแม่นาคโดยเฉพาะแล้วมีอะไรเสริมนึกไม่ออกอะไรแค่ขอหวยได้นะ อันนี้เขาบอกขอหวยได้นะแต่ก็จริงเพราะส่วนมากคนไทยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของการขูดต้นไม้ถูกไหมสมัยก่อนอันนี้นะอันนี้คือเราถูกฟังมาเรื่อยๆในเรื่องของแม่นาคไงว่าเขาจะชอบมาขูดที่ต้นตะเคียนกันขูดคอหวยหรือต้นไม้ต่างๆเราก็คิดว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนไอการที่มองเห็นเลขใครจะถูกใครจะอะไรปิงมองว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาวเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยมันเป็นเรื่องของดวงดาวแล้วก็ชีวิตของคนหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าดวงชะตากำเนิดบุญสัมพันธ์บุญสัมพันธ์บางคนเกิดมาเพื่อสิ่งเดียวก็คือดวงชะตาทำมาหากินไม่ขึ้นเลยแต่แม่งต้องเล่นหวยทั้งชีวิตก็มีอันนี้จริงคือกูจะได้เงินอย่างเดียวเลยได้จากค่าแบบเงินที่มันแทงหวยอะไรนะน้ำเต้าปูปลาหวยลาวหวยอะไรต่างๆอันนี้พวกเนี้ยอันนี้มีจริงนะทำงานต่างๆไม่ได้เงินเลยนะหรือว่าทำวัตถุเอาเปรียบหรืออะไรต่างๆแต่พอเล่นหวยเป็นกลายเป็นว่าอาชีพเขาเรียกอาชีพประจำของเขาคือการเล่นหวยอันนี้มันเป็นตามดวงเกิดของคนด้วยนะบางทีเมื่อก่อนถ้าไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เราก็ไม่เข้าใจไงว่าแบบเฮ้ยแม่งอะไรมันจะกับหวยขนาดนั้นแต่พอเจอจริงเข้าใจนะว่าเฮ้ยดาวเขาเป็นแบบนี้เขาอยู่ในตำแหน่งในโชคลาภไงเขาเลยกลายเป็นว่าอาชีพของเขามันไปสัมพันธ์กันมันก็เลยเป็นแบบนี้ซึ่งบางคนขอให้ตายทั้งชีวิต60 ปี70 ปีแม่งก็ไม่ได้เพราะคนนั้นดวงไม่ได้มีดวงดาวที่อยู่ในเขาเรียกสัมพันธ์เกี่ยวกับโชคลาภเลยมันเป็นเกี่ยวกับการทำงานล้วนๆก็ต้องทำงานอย่างเดียวขอไม่ได้ก็อย่าไปขอมันขอในเรื่องอื่นแทนคือมันต้องดูด้วยว่าในดวงชะตาของเราค่ะดาวที่ประจำดวงเกิดของเราเลยตามลัคนาเราเป็นยังไงอันนี้ก็คือการขอที่ถูกวิธีหรือบางคนเป็นคนที่อาภัพคู่ไม่มีคู่ขอให้ตายมันก็ไม่มีคู่หรือวิธีแก้ก็คือมีคู่ได้แต่ต้องอยู่ห่างไกลกันก็อาจจะมาขอที่นี่ก็ได้ถ้าดวงคุณเป็นแบบนั้นอันนี้เหมาะการที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้แปลว่าไม่รักกันนะเว้ยมันการอยู่ห่างไกลกันมันคือเป็นการแก้ที่ว่าทำให้คุณไม่ต้องอยู่ใกล้กันและต้องห่างกันเพราะอย่างนั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ใกล้กันตลอดคุณจะมีแฟน10 คน20 คนคุณก็เลิกกันอยู่ดีอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือตามแบบตามดาวตามโหราศาสตร์เลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องทั้งหมดที่พิมพูดมาเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงถ้ามันผิดพลาดกันก็ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยแต่อันนี้ก็คือมันก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราหาข้อมูลมาเราอ่านเราศึกษาแล้วก็อ้างอิงไปถึงเรื่องเขาเรียกนะเรื่องของความเชื่อแบบว่าเชื่อในสิ่งเขาเรียกนะเชื่อแบบถูกวิธี
ชื่อโดยที่ไม่ได้ว่าเฮ้ยเรางมงายแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ว่าอันนี้มันจะได้จริงหรือไม่ได้จริงมันก็ต้องอยู่ที่ตามดวงเกิดตามบุญวาสนาของเราด้วย แล้วก็มันเป็นการแนะนำแล้วก็จะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็จะมีหลายที่ที่เราอยากจะไปแล้วเราก็จะลองหาข้อมูลมาแล้วก็อยากจะเอามาแนะนำแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่จะขอสถานที่เนี้ยเราควรขออะไรเพราะว่ามันมีผลนะเพราะจริงๆแล้วเราเป็นคนที่เกิดมา30 กว่าปีเราเป็นคนที่แบบขออะไรก็คือแบบว่าไม่เคยสำเร็จเพราะหนึ่ง มันไออาการที่ไม่สำเร็จมันอาจจะถ้าคุณกลับไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้มันอยู่ที่หลักการขอเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีวิธีหรือว่าคนนี้ควรจะขออะไรบางคนอันนั้นพูดถึงในส่วนของจีนเนี่ยแล้วพอมาเป็นส่วนของไทยก็จะไม่มีใครบอกเนี่ยก็เลยจากการวิเคราะห์ก็คือช่วยดูเขาเรื่องเขาหน่อยว่าชีวิตเขาเนี่ยเป็นมายังไงเหมือนอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ถ้าจะมาขอให้แบบอยู่กันฉันผัวเมียบ้านเดียวกันแบบแฮปปี้ไปตลอดปีตลอดชาติช่วยดูสตอรี่เขาหน่อยว่าชีวิตเขาอะมันไม่ใช่แบบนั้นก็เลือกขอในสิ่งที่มันสมกับสถานที่นั้นๆหรือว่าองค์มันนั้นน่ะแล้วคุณมันจะขอได้แล้วก็อย่างหนึงที่จุดสำคัญอย่างที่พี่บอกก็คือดวงดาวด้วยมันต้องดูด้วยว่าสิ่งนั้นขอไปแล้วมันเกื้อกันกับการเกิดดวงเกิดคุณไหมอย่างน้อยๆควรรู้ดวงเกิดตัวเองนะว่าดวงเราดวงเกิดเป็นยังไงใช่ว่าลัคนาอะไรหรือตำแหน่งไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้รู้ก็ถ้าชอบก็ติดตามต่อไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามไม่เป็นไรก็ขอบคุณครับวันนี้ไปก่อนนะทุกคนแล้วติดตามคลิปหน้าว่าปิงจะพาไปไหนนะคะไปละบ๊ายบาย